พื่อนๆครับวันนี้จะขี่ R12GS ไปทำงานนะจากบ้านไปทำงานจะเทสก่อนที่จะเดินทางไกลอาทิตย์หน้านะครับไปเราไปกันเดี๋ยวเข้าเมืองก่อนแล้วก็เย็นนี้จะขี่เทสทางไกลจากกรุงเทพไประยองโอเคเติมน้ำมันเต็มถังแล้วออกเดินทางกันดีกว่าอากาศเริ่มเย็นนะ6:50ขี่มาหนาวเลยว้าได้กลับมาขี่ GS อีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากห่างหายไปนานเอาจริงขี่รถมีคลัตช์ยังไม่ค่อยคุ้นเลยด้วยซ้ำตอนนี้แต่สัมผัสแรกที่รู้สึกได้เลยก็คือช่วงล่างนุ่มนวลมากกลับมาได้ใช้ช่วงล่างนุ่มนวลคือตอนไปขี่เบิร์กแมนเนี่ยโอ้มันเจอทางขรุขระไม่ได้นะครับเพราะว่าระยะยุบโชคมันสั้นนะแต่ก็อย่างว่านะมันเทียบกันคงไม่ได้เพราะว่ารถแอดเวนเจอร์ระยะยุบโชคมันก็สูงอยู่แล้วนะแล้วก็อีกอย่างก็โชคของตัวนี้มันดีอะโชคไฟฟ้าปรับนิ่มปรับแข็งได้เลยมันก็ช่วงล่างดีครับช่วงล่างดีคอนโทรลง่ายเช้านี้รถไม่ค่อยติดนะวันนี้วันที่22ธันวาหลายคนก็เตรียมจะหยุดแล้วนะครับอาทิตย์หน้าใครไปเที่ยวไหนบ้างมาเล่าให้ฟังบ้างนะครับส่วนผมไปเชียงใหม่นะครับกับแฟน2คนนะครับคันเดียวก็คืนแรกจะนอนออกกลางคืนนะครับวันที่28แฟนเลิกงานแล้วก็เดี๋ยวไปหานอนแถวกำแพงเพชรแล้วก็คืนที่2เนี่ยเราจะขึ้นไปที่เมืองคลองนะครับจองที่พักไว้แล้วนะครับชื่อกระท่อมไร้การเวลานะครับของพี่ในกลุ่มนี่แหละนะครับพี่เจตแล้วก็คืนที่3เนี่ยเราจะไปนอนอ่างขางกันแล้วก็คืนสุดท้ายจะกลับลงมานอนที่แถวดอยหลวงเชียงดาวนะครับแต่ว่าเป็นอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้ฝั่งบ้านนาเราใหม่จะเป็นฝั่งฮาดูบิได้มาใช้ GS มุดในเมืองอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่คุ้นเลยนะฮะไม่คุ้นจริงๆตอนนี้ก็เสียวเพราะว่าไม่คุ้นตัวระยะของบ็อกเซอร์นะครับเพราะว่าไม่ได้ขี่มานานแล้วแต่สิ่งที่สัมผัสได้ก็คือท่านั่งที่สบายมากแล้วก็ช่วงล่างที่แจ่มเลยช่วงล่างดีมากช่วงล่างดีมากตอนนี้ผมกะระยะบ็อกเซอร์ไม่ค่อยถูกนะ เมื่อก่อนขี่ประจำแต่ว่าไม่ได้ขี่นานเสียวบ็อกเซอร์เหมือนกันเดี๋ยวปิดสปอตไลท์ก่อนมันชอบเปิดขึ้นมาเองเนี่ยนะครับแคบๆแบบนี้ไปได้ไหมไปได้ที่ติดตรงนี้เพราะว่าเขาเบี่ยงนะครับทำถนนนี่เองนะครับก่อนนะฮะเข้าไปแป๊บนึงฮะขอไปกับรถเล็กๆหน่อยครับไปได้นะครับเฮ้ยตรงนี้แคบไปแล้วตรงนี้ไม่ไหวละตรงนี้ไม่ไหวละตรงนี้แคบไปนิดนึงถ้าใครขี่มุดอย่างนี้อย่ามัวแต่ไปมองวอล์กเซอร์นะมองไปไกลๆนะมองวอล์กเซอร์แล้วเราจะขี่ไม่ได้นะครับมองอุปสรรคแค่ให้รู้ว่าอยู่ตรงไหนแล้วก็มองไปไกลๆนะมองไปไกลจริงๆบ็อกเซอร์เป็นสิ่งหลอกตานะครับจริงๆสิ่งที่กว้างที่สุดก็คือแฮนด์นะถ้าแฮนด์ผ่านเนี่ยบ็อกเซอร์ก็จะผ่านนะครับไม่ติดเลย
รงนี้รถก็จะติดหน่อยเพราะว่าเหลือเลี้ยวซ้ายเลนหนึ่งแล้วก็เลี้ยวขวาเลนหนึ่งแต่ก็โอเคไม่ยากมากไปแล้วครับพ้นละใจเย็นลุงไฟเขียวอยู่คันเร่งไฟฟ้านี่มันนุ่มมือจริงๆนะมันแบบพอไม่ได้ขี่นานแล้วไปจับคันอื่นมาแล้วมาจับคันนี้แบบโอ้คันเร่งมันนุ่มมือมากเลยคันเร่งมันนุ่มมือเนียนมากดูดิผมไม่กล้าใช้โหมดโรดปกติเลยผมต้องใช้โหมดเลนเพราะว่าเพื่อแบบทำความคุ้นเคยกับรถก่อนรถทอนพละกำลังมาแล้วก็ให้พวกแท็กชั่นให้ ABS เนี่ยมันเนียนๆหน่อยละเอียดหน่อยตอนนี้ผมมาทางถนนพหลโยธินนะรถไฟฟ้าเสร็จแล้วข้างบนยาวๆนะครับไปถึงตรงแถวลำลูกกาคูคตนะครับเมื่อกี้เติมน้ำมันไปเต็มถังระยะทางวิ่งมาได้300 โลเต็มถังประมาณเมื่อกี้มันยังไม่ได้หมดสักทีเดียวนะแต่ผมเติมก่อนเมื่อกี้มันเหลืออยู่ประมาณ2 ขีดเติมเต็มถังมันคำนวณมาว่าวิ่งได้ประมาณ300 โลก็ตกกิโลละ2 บาทแต่เดี๋ยวขี่เร็วกว่านี้น่าจะระยะทางตรงนี้ลดลงน้อยกว่านี้เยอะนะเพราะว่าตอนนี้ยังขี่ช้าอยู่ก็จริงๆทริปเชียงใหม่ก็ยังถือว่าเป็นทริปเหมือนกับว่าเทสเตรียมความพร้อมอยู่นะเพราะว่าทริปใหญ่จริงๆอ่ะต้นมกรานะครับจะไปลาวใต้รอบที่2นะครับรอบที่แล้วไปคนเดียวรอบนี้จะพาแฟนไปด้วยแล้วนะฮะเพื่อนๆติดตามกันได้เลยนะฮะวันที่12 ถึง 16 มกราผมจะไปลาวใต้ขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามไปฝั่งลาวเป็นครั้งที่2นะครับเมื่อวานผมลองปิด ABS ขี่ดู แล้วก็เกือบกลิ้งเหมือนกันเพราะว่าลืมไปว่าปิด ABS ไปเบรกหลังแรงจัดล้อลากแถเล็กน้อยนะครับอันนี้ที่ได้มานะครับเป็นรถพวกกันรถเพื่อนๆกันในกลุ่มนะครับเป็น GS ตัวถังเล็กนะครับตัว LC ปี 2016 นะครับที่สาเหตุที่เลือกตัวถังเล็กเนี่ยเพราะว่าผมตั้งใจว่าจะเอาไปขี่ลุยกับกลุ่มเพื่อนๆกลุ่มที่เคยขี่ด้วยกันเป็นประจำนะกลุ่ม T7 กลุ่มที่ลุยด้วยกันนะครับก็คิดว่าตัว LC เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้สะดวกมากเหมือนตอนขี่ T7 นะแต่ว่าผมว่ามันพอลุยได้พอไปได้กับเพื่อนๆได้นะครับไม่ได้ถึงกับลำบากมากแต่ถ้าเอา GSA มาเนี่ยผมว่าทางดำล้วนแน่นอนลุยไม่ไหวหนักก็เลยเอาตัว LC ตัวถังเล็กมาเห็นเพื่อนๆในกลุ่มบอกว่าเดี๋ยวจะเตรียมไปหุบกระหังอีกสักรอบนึงเดี๋ยวจะลองดูจะพา GS ไปลุยน้ำตกที่หุบกระหังนะครับสนุกแน่นอนรอบที่แล้วสนุกมากเช้านี้รถเริ่มหนาแน่นนะเริ่มหนาแน่นก็ต้องบอกว่าทำความคุ้นเคยกับรถอีกรอบหนึ่งนะครับไม่ได้ขี่นานมากเพราะว่าเพิ่งไปผ่าตัดมือมาด้วยนะครับเนื่องจากเป็นเนื้องอกในกระดูกนะครับไม่รู้เนื้อมันไปขึ้นในกระดูกได้ไงงงเหมือนกันแต่ก็เรียบร้อยแล้วผ่าออกเรียบร้อยแล้วไม่ได้เป็นเนื้อร้ายนะเป็นเนื้อปกติแต่ว่ามันไปขึ้นในกระดูกทำให้กระดูกมันอ่อนแอมากคือผมล้ม
เบาๆไม่กี่ครั้งกระดูกนิ้วที่เดิมหักทุกครั้งนะครับก็คือกระดูกนิ้วโป้งข้างขวานะครับล่าสุดเพราะกระดูกหักเนี่ยแหละกระดูกแตกนะครับก็เลยอดไปลุยลิมบ้าเลสตามที่ตั้งใจไว้บางจุดก็ไม่กล้าเสี่ยงไปนะเพราะว่ามันไม่เหมือนรถเล็กมันเสียวตรงบ็อกเซอร์ไม่พ้นนี่แหละก็อาจจะค่อยๆไปนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ถึงกับอึดอัดนะไม่ได้ถึงกับอึดอัดก็ถือว่าไปได้ดีแค่ต้องระวังรถที่เขาแบบขี่ค่อมๆเลนแบบหรือว่าแบบเบี่ยงเข้ามาในเลนนิดนึงอ่ะจะเริ่มกลับมาทำคลิปท่องเที่ยวอีกรอบนะเพื่อนๆช่วยติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับจะทำคลิปท่องเที่ยวดีๆมาแล้วก็รวมถึงเรื่องการรีวิวรถนะครับเล่าฟีลลิ่งรถที่เคยขี่ให้ฟังหรือว่าเดี๋ยวอาจจะชวนเพื่อนๆที่ขี่รถรุ่นอื่นๆเช่นดูคาตินะผมไม่เคยขี่ดูคาติเดี๋ยวจะชวนมาเล่าประสบการณ์นะครับตอนขี่T7ได้มีโอกาสลองไปขี่ดูคาติ Desert X นะต้องบอกว่าโอ้โหติดใจเลยอ่ะติดใจเลยใครที่เล็งรถแนวนี้นะรถเดินทางไกลด้วยลุยได้ด้วยนะผมว่าฟีลลิ่งดีมากฟีลลิ่งดีมากผมว่าฟิลทางดำเนี่ยเท่าที่ลองนะผมได้ลองประมาณสัก40 โลผมรู้สึกว่าทางดำมันต้องเดินทางสบายใกล้เคียงกับเกือบ GS แน่ๆเลยอ่ะแต่มันลุยได้หนักกว่า GS นะเพราะว่ามันเป็น121แล้วก็มันเบากว่าด้วยตอนนี้ก็มาถึงตรงมอเกษตรแล้วถือว่าเร็วนะถือว่าเร็วผมไม่ค่อยได้มาเส้นนี้นะปกติจะออกทางหน้าปากซอยคูบอนเส้นรามอินทราแต่ว่าวันนี้เห็นว่าเอารถใหญ่มาก็เลยมาเส้นที่คิดว่ารถน่าจะน้อยหน่อยแต่ก็ถือว่าเร็วเลยครับใช้ได้เลยผมจะตรงข้ามไปตรงเมเจอร์รัชโยธินแล้วก็จะเลี้ยวขวาไปทางรัชวิภาสาเหตุที่ขายT7ไปเหรอก็เพราะว่านิ้วหักไงนิ้วหักแล้วมันต้องแบบหยุดขี่นานหยุดขี่รถแอดเวนเจอร์มาเป็นปีรถวิบากจอดมาเป็นปีเลยก็เลยคิดว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือแฟนปรากฏว่าแฟนชอบนั่งมอไซค์เที่ยวแล้วเคยพาแฟนไปด้วยT7ครั้งหนึ่งมันไม่ไหวฮะมันปวดตูดสงสารแฟนก็เลยตอนแรกก็เลยเก็บT7ไว้กะจะเอาไว้ลุยอย่างเดียวแล้วก็งอกเบิร์กแมนมาอย่างที่เพื่อนๆเห็นแต่ว่าขี่เบิร์กแมนลุยทางดำเนี่ยสบายก็จริงแต่ว่าพอเจอถนนบางเส้นที่มันไม่ได้เรียบอ่ะคือถนนประเทศไทยส่วนใหญ่มันไม่ได้เรียบอยู่กริบอยู่แล้วเนอะอย่างเช่นที่ล่าสุดอะไปเหนือไปน่านเนอะก็ไปเจอตรงแพร่ตรงอะไรที่มันเป็นคลื่นน่ะโอ้โหมันกระแทกซะจนปวดหลังเลยนะคือรถแนวบิ๊กสกูตเตอร์เนี่ยข้อเสียเลยนะมันเป็นข้อจำกัดแล้วกันอย่าเรียกว่าข้อเสียเลยข้อจำกัดคือตัวรถอะมันกว้างเขาต้องทำให้มันกว้างเพื่อให้แบบ
พื้นที่เก็บของใต้เบาะอะไรมันใหญ่เนาะแล้วก็คือจุดเด่นของ Big Scooter คือนั่งสบายเบาะใหญ่เต็มตูดเนาะคราวนี้พอมันทำกว้างเนี่ยมันก็เลยทำให้มีข้อจำกัดคือทำสูงไม่ได้เพราะว่าไม่งั้นคนมันจะเหยียบไม่ถึงมันก็เลยต้องทำให้เตี้ยพอทำให้เตี้ยเนี่ยระยะยุบโชคเนี่ยมันก็เลยน้อยมากๆนะครับแต่โชคเทพคือผมต้องบอกว่าผมเปลี่ยนโชคที่บอกว่าเทพของเบิร์กแมนเลยนะเทพสุดเลยเปลี่ยนหน้าหลังมาประมาณสัก70,000ปรากฏว่าดีขึ้นในระดับหนึ่งแต่ว่าไม่สามารถเอาชนะข้อจำกัดของระยะยุบโชคของรถได้นะครับมันก็อย่างที่บอกนะครับไปเจอถนนที่มันเป็นคลื่นเป็นอะไรอย่างเงี้ยปวดหลังถามแฟนปวดหลังไหมแฟนตอนแรกแฟนก็ไม่พูดนะพอถามไปทำมาปวดหลังเหมือนกันโอเคถ้างั้นตรงกันเลยครับถ้างั้นเราคงจะไม่เหมาะกับการเดินทางไกลด้วย Big Scooter นะฮะก็เลยคิดว่าคือถ้าเหลือT7ไว้คันเดียวก็ขี่พาแฟนเที่ยวไม่ได้ลุยก็ยังไม่ได้ก็เลยเอาขายก่อนดีกว่าแล้วก็หารถที่มันพอลุยกับเพื่อนได้แล้วก็เดินทางไกลได้ในระดับหนึ่งนะครับมาก็หวยมาออกที่ GS นะคือผมต้องบอกว่าตอนแรกผมเวทอยู่ระหว่างแอฟริกาทวินนะครับแล้วก็ซูเปอร์เทเนเล่เนี่ยน่าจะต้องตัดออกอันแรกเพราะว่ามันใหญ่มันหนักมันลุยไม่ได้แน่มันเดินทางไกลดีก็จริงแต่ว่ามันคงลุยไม่ไหวก็สุดท้ายเหลือแอฟริกาทวินกับ GS นะครับจากที่ผมจากประสบการณ์นะที่ผมเคยขี่เนี่ยแอฟริกาทวินเดินทางไกลได้ดีกว่า T7 ลุยได้ดีกว่า GS นะครับแต่อะไหล่มันน้อยกว่า GS นะครับส่วนใหญ่ก็จะต้องหาศูนย์แต่พอเป็น GS เนี่ยเดี๋ยวนี้อะไหล่เยอะมากคนขี่เยอะอะไหล่เยอะแล้วก็ผมมีเพื่อนที่แบบหาอะไหล่ได้ง่ายกว่าแอฟริกาทวินนะครับแล้วผมเล่นมือ2ด้วยไม่ได้เล่นมือ1ก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเรามา GS ดีกว่าเรื่องการดูแลรักษาง่ายกว่านะครับศูนย์นอกเยอะแยะมากมายเดี๋ยวนี้ไม่ต้องห่วงเลยไม่ต้องเข้าศูนย์ BM เลยไม่ได้แตะไม่ได้ตังค์ผมแน่นอนศูนย์ BM บอกเลยช่างข้างนอกเก่งๆเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวนี้เครื่องคอมพิวเตอร์โปรแกรม BM นี้แบบเสียบเห็นข้อมูลทุกอย่างนะครับศูนย์นอกอู่นอกนะครับอะไหล่หาได้ง่ายมากประกอบเป็นคันยังได้เลยสุดท้ายก็นี่แหละครับไม่มีรถที่ดีที่สุดแต่ว่าแค่เราเลือกรถที่มันตอบโจทย์เราได้มากที่สุดนะอย่างแรกคือเราต้องตั้งโจทย์ให้ชัดก่อนว่าเราจะใช้รถคันนั้นทำอะไรบ้างนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่า GS เนี่ยตอบโจทย์ที่ผมต้องการก็คือ1ก็คือขี่ทางดำได้ดีนะครับพาแฟนเที่ยวได้ไม่เหนื่อยนะครับไปทางไกลๆได้2คือผมสามารถเอาไปลุยกับกลุ่มเพื่อนที่สนิทกันนะครับกลุ่มที่7กลุ่มที่ไปริมบ้านเลสด้วยกันได้นะครับผมจะขี่กับกลุ่มตะวันออกบ่อยนะโซนชลบุรีระยองนะกลุ่มนั้นก็จะขี่ด้วยกันมานานนะครับมีทั้งอาจารย์มีทั้งเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนที่คอยช่วยสอนให้คำแนะนำในการขี่รถมาตั้งแต่เริ่มหัดขี่ Enduro ใหม่ๆนะครับจนพอเริ่มขี่เป็นในปัจจุบันนะครับเรียกว่าพอเอาตัวรอดได้ในสถานการณ์ที่ขับขันพอจะไปได้ในเส้นทางที่ขรุขระกว่าถนนดำทั่วๆไปนิดหน่อยนะครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะผมคิดว่าผมเอามาใช้ได้ในหลายๆอย่างก็คือพาแฟนไปเที่ยวเจอดินเจออะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าผมไม่กลัวละจากที่เมื่อก่อนกลัวมากไม่กล้าแบบแตะเลยเดี๋ยวนี้คือพอรู้จักเส้นทางเหล่านั้นพอแบบมีประสบการณ์ในระดับหนึ่งก็
ก็ไปได้ผมคิดว่ามันช่วยผมปลอดภัยนะครับกลับมาที่ GS ดีกว่าโอเคก็สุดท้ายเลือก GS นะครับแล้วก็เลยคิดว่าเราเลือก GS เนี่ยเราจะเอาตัวจอสีดีไหมก็ศึกษามาจากหลายคนว่าถ้าจะเอาเสถียรแบบไม่จุกจิกเนี่ยเล่นจออนาล็อกจอเข็มดีกว่านะครับปี15 16 17โอเคผมก็เห็นด้วยนะจากที่เคยขี่มาก็แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราเอาไปลุยด้วยมันก็หลีกเลี่ยงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เยอะนะเดี๋ยวมีโอกาสน้ำเข้าจอสีคงไม่เหมาะก็ถ้างั้นเอาจอเข็มแล้วกันไม่ได้ต่างกันก็ไม่ค่อยได้มองหรอก ก็ได้จอเข็มมาแล้วก็จริงๆอยากได้ตัวคีย์เลสนะแต่ว่าหามือสองไม่ได้ได้ตัวที่พวกพี่ที่รู้จักกันก็เป็นแบบตัวกุญแจก็ไม่เป็นไรคือถึงแม้เป็นคีย์เลสยังไงก็ต้องพกกุญแจอยู่ดีเพราะว่าเปิดปี๊บยังไงก็ต้องเป็นกุญแจนะครับมันไม่ได้เหมือนพวก K16 หรือ R1200 RT ที่แบบมันเป็นไฟฟ้าได้นะเป็นรีโมทแล้วมันจะเปิดได้จนถึงแบบข้างหลังเลยตัวกระเป๋าอันนี้ตัวปี๊บก็ยังต้องเป็นแบบกุญแจธรรมดายังไงก็ต้องพกกุญแจก็พกกุญแจดีกว่ามีโจทย์อย่างหนึ่งที่ผมตั้งไว้ก็คือรถเดินทางไกลของผมเนี่ยมันจะต้องมีครูซคอนโทรลคือผมเป็นคนที่เดินทางไกลเนี่ยผมจะใช้ความเร็วค่อนข้างจะคงที่เพราะฉะนั้นเนี่ยผมใช้ครูซคอนโทรลบ่อยมากผมใช้ครูซคอนโทรลบ่อยจริงๆนะคือเวลาเดินทางไกลเนี่ยผมจะล็อกไว้เลย120แล้วก็จังหวะเร่งแซงผมก็จะบิดมาแล้วก็ปล่อยกลับมา120เท่าเดิมนะครับส่วนใหญ่เดินทางไกลก็จะขับ120 140เร็วกว่ารถยนต์บนถนนนิดหน่อยนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางที่ผมใช้ใครที่ชอบขี่รถชอบเดินทางไกลนะผมว่าตอนนี้ GSLC เนี่ยปี15 16เนี่ยราคาค่อนข้างดีมากเลย400,000ต่ำกว่า400,000แบบนิดๆก็ยังหาได้นะผมว่ามันไม่ได้จุกจิกเหมือนสมัยก่อนที่แบบทุกอย่างต้องเข้าศูนย์เดี๋ยวนี้มันอู่ข้างนอก BM เยอะมากนะครับแล้วก็เป็นอู่เก่งๆด้วยแล้วอะไหล่ BM หาไม่ยากแล้วฮะเพราะว่าคนขี่เยอะประเทศไทยคนขี่ GS เยอะมากนะคือเคยไปงานรวมตัวคนขี่ GS เยอะมากๆเยอะจริงๆเยอะสุดๆหลายร้อยคันและยิ่งช่วงหลังยิ่งแบบเยอะขึ้นมากๆด้วยคือ GS มันถูกทดสอบมาแล้วว่าเป็นรถที่ลุยได้เดินทางไกลดีนะครับฝรั่งขี่แบบเอาไปลุยเป็น Enduro เลยก่อนจะมี T7 เนี่ยผมก็เคยอยากจะเอา GS ไปลุยในรายการแบบ GS Trophy นะแต่ว่าไม่ได้ไปนะครับเขาขี่ลุยกันเป็นแบบวิบากเลยฝรั่งมันจริงๆโอเคถึงที่ทำงานแล้วขอบคุณเพื่อนๆมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะก็เดี๋ยวเย็นนี้จะขี่กลับระยองนะครับก็เช้านี้ถือโอกาสทำความคุ้นเคยกับรถนะครับขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ